인사하겠습니다. เรามาทักทายกันนะคะ 네, 안녕하세요. สวัสดีค่ะ 네, 잘 주무셨습니까? ทุกคนหลับสบายดีไหมคะเมื่อคืน 또 이렇게 즐거운 공개 수련의 시간이 되고 있는지 모르겠습니다. ไม่แน่ใจว่าทุกคนได้รับช่วงเวลาดีๆกลับไปหรือเปล่าคะ 어떻게 즐거우신가요? ทุกคนสนุกสนานกันไหมคะ 네, 감사합니다. ขอบคุณค่ะ 근데 무엇보다 중요한 것은 주님 안에서 이 시간을 통해서 한 해를 잘 계획하는 것, 그것이 무엇보다 중요하다 생각이 됩니다. แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรคะ คือการที่เราได้วางแผนว่าในปีนี้เราจะใช้ชีวิตอย่างไรในพระเจ้าใช่ไหมคะ 이번 시간이 이번 수련회의 마지막 말씀인데요. 이 말씀까지 또 함께 하시면서 한 해를 잘 계획하는 시간이 되었으면 좋겠습니다. ก็วันนี้นะคะมาถึงคำเทศนาสุดท้ายของค่ายครั้งนี้แล้วค่ะ ขอให้พระวจนะเหล่านี้จะช่วยให้เราวางแผนใช้ชีวิตในปีใหม่ได้เป็นอย่างดีนะคะ 네, 함께 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 하나님, 마지막 때에 우리를 주님의 피로 구원하여 주셔서 살아갈 수 있도록 하여 주신 것 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ในวาระสุดท้ายตามที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ ขอบคุณพระองค์ที่ทรงช่วยไถ่พวกเราด้วยพระโลหิตอันล้ำค่าของพระเยซู 이번 동계 수련회에 태국에 있는 우리 형제 자매님들 함께 모여 교제케 하여 주심 또한 감사드립니다. และขอบคุณสำหรับพระคุณที่ทรงช่วยให้พวกเราสามารถดำเนินชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยการเชื่อฟังและรับใช้ภายในคริสตจักรที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ 하나님께서 허락하신 2026년 우리가 하나님 앞에서 어떻게 살아야 할지를 가르쳐 주시옵소서. ในปีใหม่ 2026 นี้ที่พระองค์ทรงประทานให้ ขอทรงสอนพวกเราว่าเราควรดำเนินชีวิตต่อหน้าพระองค์อย่างไรจึงจะสมควร 우리에게 남은 삶, 오직 하나님의 영광을 위해서 주님께서 맡겨주신 사명을 위해서 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. ชีวิตที่เหลืออยู่ซึ่งพระองค์ทรงประทานให้แก่เรานี้ ขอพระองค์ทรงนำและปกครองพวกเราทุกคนให้ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อฟังอย่างถูกต้องด้วยเถิด 이 시간 온전히 성령님께 의지합니다. 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. ในเวลานี้พวกเราขอมอบความไว้วางใจทั้งหมดไว้กับพระวิญญาณบริสุทธิ์และเราอธิษฐานในนามของพระเยซูคริสต์อาเมน 아멘. 자, 함께 성경 찾겠습니다. เราจะเปิดหาพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ 네, 우리 첫 말씀은요. 이 마가복음 16장 15절 말씀입니다. พระวจนะแรกนะคะ มาระโกบทที่ 16 ข้อที่ 15 ค่ะ 마가복음 16장 15절입니다. มาระโกบทที่ 16 ข้อที่ 15 ค่ะ 찾으셨으면 한 목소리로 읽도록 하겠습니다. ถ้าทุกคนเปิดเจอแล้วเราจะมาอ่านพร้อมกันนะคะ พระองค์ตรัสสั่งพวกสาวกว่าพวกท่านจงออกไปทั่วโลก ประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคน 너희는 온 천하에 다니며 만민에게 복음을 전파하라. พวกท่านจงออกไปทั่วโลกประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคน 마지막 말씀의 제목은요. 그리스도인의 최대 사명이라는 주제로 이 말씀을 드리고자 합니다. หัวข้อพระวจนะสุดท้ายของค่ายฤดูหนาวนี้นะคะ ก็คือพันธกิจสูงสุดของคริสเตียนค่ะ 무엇입니까? พันธกิจสูงสุดของคริสเตียนคืออะไรคะ 전도죠. การประกาศค่ะ 전도는 무엇보다 중요합니다. การประกาศนะคะสำคัญมากกว่าสิ่งอื่นใดเลยค่ะ 여러분 이곳 태국에는요. 하나님께서 그 무엇보다 귀중하게 여기시는 태국인들이 하나님이 사랑하시는 그 사람들이요. 약 7,200만 명이 살고 있습니다. ที่ประเทศไทยแห่งนี้นะคะ มีประชากรประมาณ 72 ล้านคน ที่พระเจ้าทรงเห็นว่ามีคุณค่าและทรงรักมากกว่าสิ่งใดทั้งหมดค่ะ 하지만 태국인들의 대부분은요. 하나님을 알지 못하고 이 땅을 살아가고 있습니다. แต่ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศไทยใช้ชีวิตโดยไม่รู้จักพระเจ้ากันอยู่ค่ะ 이 태국인들의 93.5%, 약 95%는요. 이 불교를 종교로 가지고 있습니다. หากเราถามว่าเขาศาสนาอะไรนะคะ 95% จะตอบว่าศาสนาพุทธค่ะ 그리고 약 5%는요. 이슬람교를 가지고 있죠. ประมาณ 5% นะคะก็ศาสนาอิสลามค่ะ 이 기독교는 채 1% 정도 되는 사람들이 이 기독교 이 하나님을 알고 살아가고 있는 겁니다. และมีเพียงไม่ถึง 1% นะคะที่ตอบว่านับถือพระเจ้าและเป็นศาสนาคริสต์ค่ะ 아직 이곳 태국에는요. 하나님의 이름을 알지도 못하고
어떠신 분인지도 모르며 살아가고 있는 사람들이 너무너무 많은 것입니다. ที่ประเทศไทยนะคะยังมีผู้คนจำนวนมากที่ไม่รู้จักแม้แต่ชื่อของพระเจ้าและไม่รู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ใดค่ะ 하나님은 하나님을 모르는, 하나님을 알지 못하는 99%의 이 태국인들을 사랑하실까요? 안 하실까요? อีก 99% ที่เหลือค่ะที่ไม่รู้จักพระเจ้าแต่พระเจ้าทรงรักพวกเขาไหมคะ 사랑하십니다. รักค่ะ 하나님은요, 그들이 구원받기를 너무너무 원하시는 겁니다. พระเจ้านะคะทรงปรารถนาอย่างยิ่งให้พวกเขาได้รับความรอดค่ะ 그래서 우리에게 말씀하시는 겁니다. ดังนั้นพระองค์จึงตรัสสั่งเราไว้ค่ะ 너희는 복음을 전파하라 라고 우리에게 말씀하시는 거예요. พวกท่านจงออกไปประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคน 예수님께서 이 땅에 오셔서 그 일생 동안 하신 것들도 바로 이 복음을 전파하는 일이었습니다. พระเยซูเองก็เหมือนกันค่ะ เมื่อพระองค์เสด็จมาที่โลกใบนี้ สิ่งแรกที่พระเยซูได้ทำก่อนอะไรทั้งหมดก็คือการประกาศข่าวประเสริฐค่ะ 예수님이 이 땅에 오셔서 십자가에 돌아가시기까지 그 가는 곳곳마다 이스라엘 온 땅을 두루 다니면서 복음을 전하셨습니다. ตลอด3 ปีครึ่งที่พระเยซูเสด็จมาที่โลกใบนี้ จนกระทั่งทรงถูกตึงกางเขน พระองค์ได้เสด็จไปทั่วแผ่นดินอิสราเอลและประกาศข่าวประเสริฐโดยไม่หยุดพักเลยค่ะ 잠시도 쉬지 않고 이 복음을 전하셨습니다. งานที่พระองค์ทรงทำโดยไม่เคยหยุดพักเลยก็คือการประกาศข่าวประเสริฐค่ะ 왜요? เพราะอะไรคะ 이 주님의 때가 너무너무 가까웠고 또 마지막 때가 또 우리에게 있기 때문입니다. เพราะว่ายุคสุดท้ายนะคะ ใกล้เข้ามาถึงและเวลากำหนดก็ใกล้มาถึงแล้วค่ะ 마가복음 1장 15절을 같이 읽겠습니다. มาระโกบทที่1ข้อที่15เรามาอ่านด้วยกันนะคะ โดยตรัสว่าเวลากำหนดมาถึงแล้ว และแผ่นดินของพระเจ้าก็มาใกล้แล้ว จงกลับใจใหม่และเชื่อข่าวประเสริฐ 때가 찼고 하나님의 나라가 가까웠으니 회개하고 복음을 믿으라 하셨습니다. พระเจ้าตรัสว่าเวลากำหนดมาถึงแล้ว และแผ่นดินของพระเจ้าก็มาใกล้แล้ว จงกลับใจใหม่และเชื่อข่าวประเสริฐ 여러분, 예수님의 초림으로 시작된 하나님의 나라는요, 이제 예수님의 재림으로 완성될 것입니다. ทุกคนคะถ้าหากพระเยซูเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แผ่นดินของพระเจ้าจะเสร็จสมบูรณ์ค่ะ 이 때가 찼고 이 때가 찼다는 것은 바로 예수님이 이 땅에 오심과 관련이 되어 있습니다. เวลากำหนดมาถึงแล้วนะคะ มีความเกี่ยวข้องกับการที่พระเยซูเสด็จมาบนโลกใบนี้ค่ะ 예수님의 초림도 때가 찼고 하나님의 때가 되었을 때 예수님이 이 땅에 오신 거예요. เมื่อเวลากำหนดมาถึงแล้ว พระเยซูจะเสด็จกลับมาค่ะ 그리고 또 다시 마지막 때, 그 때가 찰 때 예수님께서 재림하시며 하나님의 나라는 완성될 것입니다. และถ้าหากพระเยซูเสด็จกลับมาครั้งที่2 แผ่นดินของพระเจ้าจะเสร็จสมบูรณ์ค่ะ 여러분, 예수님은 언제 이 땅에 오십니까? ทุกคนคะพระเยซูเสด็จมาบนโลกใบนี้ตอนไหนคะ 언제 오세요? พระองค์เสด็จมาตอนไหนคะ 이 세상에 복음이 가득 찼을 때, 만민에게 복음이 전파될 때, 그때 예수님께서 다시 오시겠다 하셨습니다. พระองค์ตรัสว่าเมื่อข่าวประเสริฐได้ถูกประกาศไปทั่วโลกแล้วพระองค์จะเสด็จกลับมาค่ะ 이 천국 복음이 모든 민족에게 증거되기 위하여 온 세상에 전파되리니 그제야 끝이 오리라. ข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านี้จะถูกประกาศไปทั่วโลก ให้เป็นคำพยานแก่บรรดาประชาชาติแล้วที่สุดปลายจะมาถึง 여러분, 예수님의 재림은 온 땅 만민에게 예수님의 복음이, 하나님의 복음이 전해진 때입니다. ตอนนี้ข่าวประเสริฐนะคะ ได้ถูกประกาศไปแล้วทั่วโลกเป็นยุคที่ข่าวประเสริฐแพร่ไปจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกแล้วค่ะ 여러분, 우리가 사는 지금 이때예요. เรากำลังอาศัยอยู่ในยุคนี้ค่ะ 지금 전 세계에 3,686개의 언어로 이 성경이 번역이 되었습니다. ตอนนี้พระคัมภีร์นะคะได้รับการแปลเป็นภาษาต่างๆ ทั่วโลกถึง 3,686 ภาษาค่ะ 이 하나님의 복음이 땅 끝까지 전해진 시대에 그 시대에 우리가 살고 있는 거예요. เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในยุคที่ข่าวประเสริฐได้ถูกแพร่หลายไปสุดปลายโลกแล้วค่ะ 제가 치앙마이에 복음을 전하러 갔습니다. อาจารย์นะคะได้เคยไปประกาศข่าวประเสริฐที่เชียงใหม่ค่ะ 이 산골 마을에 이 부족 마을에 갔습니다.
แล้วก็ได้ไปดอยค่ะ 그 부족 마을에 사는 사람이요. 몇 명 안 됩니다. ที่บนดอยนะคะ หรือว่าชนเผ่านะคะ อาศัยกันอยู่แค่ไม่กี่คนค่ะ 그들이요, 볼 수 있는 성경이 번역되어서 그들의 교회당에 놓여 있더라고요. แต่ว่าก็มีพระคัมภีร์นะคะ ถูกแปลเป็นภาษาของพวกเขา แล้วก็มีคริสตจักรก่อตั้งขึ้นด้วยค่ะ 여러분, 지금은 이 복음이 온 세상에 전해졌습니다. ตอนนี้นะคะข่าวประเสริฐนะคะ ถูกประกาศนะคะ ไปแล้วทั่วโลกค่ะ 때가 찼고 เมื่อเวลากำหนดมาถึงแล้ว 우리는 그 마지막 때에 예수님의 재림의 때를 살아가고 있는 거예요. เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในยุคที่พระเยซูใกล้เสด็จกลับมาแล้วค่ะ 여러분, 주님이 오실 때가 너무나 가까운 시대를 우리가 살고 있다는 것을 기억해야 됩니다. เราจะต้องระลึกไว้เสมอนะคะ ว่าเรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในยุคที่พระเยซูใกล้เสด็จกลับมาแล้วค่ะ 예수님이 다시 오시면 그 이후에는 구원받을 수 있는 기회가 없다는 것도 함께 기억해야 됩니다. และสิ่งที่ต้องระลึกร่วมกันนะคะ ก็คือถ้าพระเยซูเสด็จกลับมาแล้ว หลังจากนั้นจะไม่มีโอกาสได้รับความรอดอีกแล้วค่ะ 그래서 우리는 주님이 다시 오시기 전에 믿지 않는 사람들이 회개하고 구원받을 수 있도록 이 복음을 전해야 되는 거예요. ดังนั้นวิธีเดียวที่จะทำให้คนที่ยังไม่เชื่อกลับใจได้ก็คือการประกาศข่าวประเสริฐก่อนที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาค่ะ 그래서 예수님께서도 이 땅에 오셨을 때 이 복음을 전파하신 겁니다. ดังนั้นตอนที่พระเยซูเสด็จมาที่บนโลกใบนี้พระองค์ก็ทรงประกาศข่าวประเสริฐเช่นกันค่ะ 너무나 중요하기 때문에요. เพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ 그리고 우리에게도 이 복음을 전파하라라고 말씀하고 계시는 겁니다. และพระองค์ก็ทรงตรัสสั่งแล้วด้วยค่ะว่าให้เราไปประกาศข่าวประเสริฐทั่วโลกค่ะ 여러분, 우리는요, 예수님이 이 땅에 오셨을 때 이 눈물 흘리셨던 것을 기억하실 겁니다. ทุกคนคะมีครั้งหนึ่งที่พระเยซูเจ้าเสด็จมายังโลกนี้และพระองค์ทรงหลั่งน้ำตาค่ะ 예수님이 왜 눈물 흘리셨습니까? ทำไมพระองค์ถึงร้องไห้ค่ะทุกคนคิดว่าทำไมพระองค์ถึงร้องไห้ค่ะ 이 고아를 보았기 때문에 불쌍한 아이를 보고 우셨을까요? พระเยซูร้องไห้เพราะเห็นคนยากจนหรือเปล่าคะ 이 남편을 잃고 살아가는 고단한 과부, 그 과부를 보고 눈물 흘리신 걸까요? หรือพระองค์ทรงร้องไห้เพราะเห็นเด็กกำพร้าหรือหญิงม่ายคะ 아니면 가난한 사람, 아픈 사람을 보고 눈물 흘리신 걸까요? หรือพระองค์ทรงร้องไห้เพราะเห็นคนยากลำบากหรือเห็นคนเจ็บป่วยคะ 아닙니다. ไม่ใช่ค่ะ 예수님께서 눈물 흘린 것은 가난한 사람을 보았기 때문이 아닙니다. พระองค์นะคะไม่ได้ร้องไห้เพราะว่าเห็นคนยากจนหรือเห็นคนยากลำบากค่ะ 예수님께서 눈물 흘리신 것은 아픈 사람을 보았기 때문이 아닙니다. และพระองค์ไม่ได้ร้องไห้เพราะเห็นคนเจ็บป่วยค่ะ 여러분, 예수님께서 눈물 흘리신 것은요, 바로 지옥 가는 사람, 그 사람들을 보고 이 눈물 흘리신 거예요. พระเยซูทรงหลั่งน้ำตาเพราะทอดพระเนตรเห็นผู้คนที่กำลังถูกดึงไปสู่นรกค่ะ 여러분, 우리는 그 아픈 아이, 병에 걸려서 아픈 아이를 보면 그 아이를 보면 마음이 아프고 눈물이 나잖아요. เวลาเราเห็นลูกๆน้อยๆเด็กน้อยๆเจ็บป่วยนะคะ เราก็แทบจะร้องไห้เลยใช่ไหมคะ 불쌍하잖아요. เพราะว่าเราสงสารใช่ไหมคะ 그런데 그것보다 더 불쌍한 것, 그것보다 더 안타까운 것, 그것은요, 지옥 가는 영혼인 겁니다. แต่ว่าสิ่งที่น่าสงสารมากกว่าสิ่งอื่นใดนะคะ ก็คือดวงจิตวิญญาณที่กำลังจะตกนรกค่ะ 여러분, 우리 주위에는 지금 지옥으로 가고 있는 영혼들이 없습니까? รอบข้างเราอะค่ะ ไม่มีใครเลยเหรอคะที่กำลังจะตกนรก 우리 주위에 엄마를 잃어서 불쌍한 아이, 그 아이를 보고 우리는 마음 아파하잖아요. เมื่อเราเห็นดวงจิตวิญญาณของแม่ของลูกเราที่กำลังจะตกนรกเนี่ยค่ะเราก็รู้สึกสงสารใช่ไหมคะ 우리는요, 이 너무 어렵게 가난하게 사는 사람을 생각할 때 정말 마음이 아프잖아요. และเวลาเราเห็นคนยากจนยากลำบากเนี่ยค่ะเราก็เจ็บปวดใจแล้วก็สงสารเขาใช่ไหมคะ 그런데 우리 주위에 지옥 가고 있는 사람은 없느냐고요. แต่เรากำลังถามว่าคนรอบข้างเราเนี่ยค่ะมีคนที่กำลังตกนรกอยู่ใช่ไหมคะ 우리는 그들을 위해서 예수님처럼 눈물 흘리고 있습니까? แต่ว่าเรากำลังร้องไห้เสียใจเหมือนกับที่พระเยซูร้องไห้หรือเปล่าคะ 예수님께서는요, 그 예루살렘, 참으로 하나님께로 돌아오지 않는, 회개하지 않는 그 예루살렘을 보고 눈물 흘리셨어요.
ในตอนที่พระเยซูอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มนะคะเห็นผู้คนที่ไม่สำนึกผิดไม่กลับใจและกำลังตกนรกพระองค์จึงหลั่งน้ำตาค่ะ 지옥은 희망이 없는 곳입니다. นรกเป็นสถานที่ที่ไม่มีความหวังใดๆเลยค่ะ 들어가면 절대 나올 수 없는 곳이에요. ถ้าได้เข้าไปแล้วไม่สามารถกลับออกมาได้แล้วค่ะ 가장 고통스러운 곳입니다. เป็นสถานที่ที่มีแต่ความทุกข์ทรมานเจ็บปวดเท่านั้นค่ะ 그곳은 절망밖에 없는 곳입니다. เป็นสถานที่ที่มีแต่ความผิดหวังค่ะ 그래서 예수님은 그들을 보고 눈물 흘리신 거예요. เมื่อพระเยซูเห็นดวงจิตวิญญาณเหล่านั้นที่จะต้องตกนรกพระองค์จึงหลั่งน้ำตาค่ะ 이 예수님께서요, 이 날이 새기 전에 한적한 곳에 나가셔서 기도하셨습니다. ในเวลาเช้ามืดนะคะ พระองค์ได้ทรงลุกขึ้นเสด็จออกไปยังที่สงบและทรงอธิษฐานค่ะ 여러분, 우리는 무엇을 위해서 기도합니까? และสำหรับเราตอนนี้นะคะ เรากำลังอธิษฐานเพื่ออะไรกันอยู่คะ 예수님은 무엇을 위해서 기도하셨겠습니까? แต่พระเยซูค่ะทรงอธิษฐานเพื่ออะไรคะ 예수님께서 새벽부터 기도하신 것은요, 돈 때문에 돈 많이 벌게 해달라고 기도하신 게 아니에요. สาเหตุที่พระเยซูนะคะ ไปหาที่สงบอธิษฐานพระองค์ไม่ได้อธิษฐานเพื่อเงินค่ะ 나 유명한 사람 되게 해주세요. 이 유명하게 되기 위해서 기도하신 게 아닙니다. และพระองค์ไม่ได้อธิษฐานเพื่อสุขภาพหรือให้ตัวเองมีชื่อเสียงค่ะ 복음이 전해지도록 한 영혼이라도 더 구원받을 수 있도록 하나님께 간절히 기도하신 것입니다. พระเยซูเจ้าทรงอธิษฐานต่อพระเจ้าอย่างหนักแน่นเพื่อให้มีผู้คนจำนวนมากได้รับความรอดจากการประกาศข่าวประเสริฐค่ะ 그런데 사람들은 어땠을까요? แต่ทุกคนคิดว่าผู้คนนะคะจะเป็นอย่างไรคะ 사람들은 왜 예수님을 찾고 왜 하나님을 찾는 것이었을까요? ทุกคนคิดว่าคนเราอะค่ะทำไมถึงตามหาพระเยซูถึงแสวงหาพระเยซูคะ 제자들이 말합니다. สาวกของพระองค์กล่าวแบบนี้ค่ะ 예수님, 사람들이 모든 사람들이 주를 찾고 있습니다. พระเยซูทุกคนกำลังตามหาพระองค์ 그런데 이 무리가 예수님을 찾는 이유가 무엇이었습니까? แต่ทุกคนคิดว่าผู้คนจำนวนมากที่กำลังตามหาพระเยซูนะคะเขามีเหตุผลอะไรคะ 예수님께 이 죄를 해결하도록 예수님께 이 영혼의 문제를 해결하도록 나아갔던 게 아니에요. คนเหล่านั้นนะคะไม่ได้ตามหาพระเยซูเพราะอยากจะแก้ไขปัญหาบาปหรืออยากจะแก้ไขปัญหาบาปค่ะ 그들은요, 자신의 육신의 문제를 해결해 줄 것을 바라고 예수님 앞에 나왔던 겁니다. พวกเขาตามหาพระเยซูเพราะหวังว่าพระองค์จะช่วยแก้ปัญหาทางด้านร่างกายของพวกเขาค่ะ 그들이 보니까 예수님이 병든 자를 고쳐 주시거든요. เพราะพวกเขาเห็นการอัศจรรย์ว่าพระเยซูทรงช่วยคนให้หายจากโรคได้ค่ะ 예수님께서 5,000명 그 많은 사람들에게 떡을 먹이시는 것을 봤거든요. และพวกเขาเห็นการอัศจรรย์ที่พระเยซูเลี้ยงผู้คนมากกว่า 5,000 คนด้วยขนมปังค่ะ 그러니까 자신의 영혼을 보고 나아가야 되는데 그게 아니라 자신의 육신의 문제를 해결해 주실 것을 바라고 나아갔던 거예요. พวกเขานะคะมุ่งหวังต่อพรทางด้านร่างกายมากกว่าการตระหนักว่าพระเยซูจะช่วยให้พ้นจากบาปค่ะ 여러분, 많은 사람들이 교회에 올 때 하나님을 믿으려고 할 때 내 육신적으로 어떤 이익이 있을까? 교회 가면 나한테 뭘 줄까? 이런 것을 생각하는 사람들이 있는 겁니다. ซึ่งมีบางคนนะครับในสมัยเราที่ไปคริสตจักรไม่ใช่เพื่อรู้จักพระเจ้าที่แท้จริง แต่ไปด้วยความคิดว่าอาจจะได้รับความช่วยเหลือทางด้านร่างกายบางอย่างค่ะ 하나님은 지금 너는 지옥에 갈 죄인이다. 지금 너에게 필요한 것은 복음이다. 를 말하고 있는데 이 사람들은요. 교회 가서 내 육신적으로 뭐가 좋을까? 교회 가서 내 육신적으로 무엇이 좋아질까? 이런 것들만 바라고 있는 거예요. ก็คือพระเยซูนะคะกำลังตรัสกับเราว่าเราเป็นคนบาปที่จะต้องตกนรกสิ่งที่สำคัญมากกับเราที่สุดก็คือข่าวประเสริฐแต่ผู้คนนะคะกลับหวังว่าจะได้อะไรทางด้านร่างกายกลับไปในการเข้าโบสถ์ค่ะ 여러분, 우리의 이런 마음을 하나님은 아실까요? 모르실까요? ความต้องการของเราเหล่านี้ค่ะ พระเยซูทรงทราบไหมคะ 아시는 겁니다. พระองค์ทรงรู้ค่ะ 보세요. 예수께서 대답하여 가라사대 내가 진실로 진실로 너희에게 이르노니 너희가 나를 쫓는 것은 표적을 본 까닭이 아니요 떡을 먹고 배부른 까닭이로다. พระเยซูตรัสตอบเขาว่าเราบอกความจริงกับพวกท่านว่าท่านตามหาเราไม่ใช่พอเห็นหมายสำคัญแต่พอได้กินขนมปังอิ่ม 여러분,
참으로 영혼을 위하지 않고 육신을 위해서 나오는 그들을 보고 이 예수님은 이 눈물 흘리시는 겁니다. พระองค์นะคะทรงเห็นว่าพวกเขานะคะดิ้นรนตามหาพระเยซู เพื่อความหวังทางด้านร่างกายไม่ใช่ทางจิตวิญญาณพระองค์จึงหลั่งน้ำตาร้องไห้ค่ะ 여러분, 하나님께서는 장망성 앞으로 없어질 이 세상에서 잘 먹고 잘 사도록 해주시려고 우리를요 구원하시려고 하는 게 아니에요. ทุกคนคะพระเจ้านะคะไม่ได้ทรงมอบความรอดให้เรารอดจากบาปเพราะว่าเพื่อที่จะให้เราใช้ชีวิตอยู่ดีกินดีสุขสบายบนโลกใบนี้เพียงแค่ชั่วคราวนะคะ 표정 보세요. ทุกคนลองดูสีหน้าของคนคนนี้ค่ะ 하나님 돈 많이 주세요. พระเจ้าขอให้ฉันหาเงินได้เยอะ 이 어떤 사람들은 이 병원에서 고칠 수 없는 병을 고치거나 가난으로부터 배 고픔으로부터 이 도움받고 싶어서 이 교회를 나오고자 하는 거예요. มีบางคนนะคะที่มีแต่ความยากจนนะคะหิวโหยแล้วก็แสวงหาคริสตจักรมาคริสตจักรเพื่อที่จะได้รับความช่วยเหลือค่ะ 그런데 하나님께서 우리에게 주시고자 하는 구원은요, 바로 죄로부터의 구원입니다. แต่ความรอดที่พระเจ้าประสงค์จะมอบให้เราก็คือการรอดพ้นจากบาปค่ะ 이것을 위해서 말씀하시는 거예요. พระองค์กำลังตรัสให้เรารู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ 우리가 가까운 마을들로 가자. 거기서도 전도하리라. ให้พวกเราไปยังเมืองที่อยู่ใกล้เคียง เราจะได้ประกาศที่นั่นด้วยการที่เรามาก็เพื่อสิ่งนี้ 우리가 다른 가까운 마을들로 가자. 거기서도 전도하리라. ให้พวกเราไปยังเมืองที่อยู่ใกล้เคียง เราจะได้ประกาศที่นั่นด้วยการที่เรามาก็เพื่อสิ่งนี้ 내가 이를 위하여 왔노라. การที่เรามาก็เพื่อสิ่งนี้ 여러분, 하나님께서 왜 나를 우리 가족 중에 제일 먼저 구원하신 걸까요? ทุกคนลองคิดดูค่ะว่าทำไมพระเจ้าถึงให้เราได้รับความรอดก่อนคนในครอบครัวค่ะ 왜 하나님께서 우리 반에서, 우리 학교, 우리 반에서 나를 가장 먼저 구원하신 걸까요? และทำไมพระเจ้าถึงให้เราได้รับความรอดก่อนเพื่อนในห้องเรียนคนอื่นคะ 하나님이 왜 나를 우리 회사에서, 내가 일하는 그곳에서 가장 먼저 나를 구원하신 걸까요? ทำไมพระเจ้าถึงให้เราได้รับความรอดก่อนเพื่อนร่วมงานในบริษัทคะ 거기서 돈 벌라고요? 그 회사에서 돈만 벌라고요? พระองค์ส่งเราไปที่บริษัทนั้นเพื่อให้เราหาเงินอย่างเดียวหรือเปล่าคะ 물론 그것도 있죠. แน่นอนว่ามันก็ต้องหาค่ะ 하지만 그곳에서 이뤄진 그 영혼들을 나를 통해서 그들을 구원하시려고 나를 그곳에 보내신 거잖아요. แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าสิ่งอื่นใดคือพระเจ้าทรงส่งเราเพื่อให้เราไปช่วยเหลือดวงจิตวิญญาณที่อยู่รอบข้างเราใช่ไหมคะ 이 예수님께서는 우리한테 말씀하시는 겁니다. พระเยซูนะคะกำลังตรัสแก่พวกเราทุกคนอยู่ค่ะ 우리가 여기 머물러 있는 게 아니라 가까운 마을들로 가자. พระเยซูกำลังตรัสว่าอย่าให้เราหยุดอยู่กับที่ให้พวกเราไปยังเมืองที่อยู่ใกล้เคียงด้วย 나에게 가까이 있는 그 죽어가는 영혼에게로 가자. ไปหาคนที่จิตวิญญาณกำลังจะตายลง 누구예요? คือใครคะคนรอบข้างเรา 지옥으로 가고 있는 나에게 가장 가까이 맡겨놓으신 그 영혼이 누굽니까? ดวงจิตวิญญาณที่พระเจ้าฝากให้เราไปช่วยเหลือเขา และอยู่ใกล้เรามากที่สุดคือใครคะ 내 가족 중에 누굽니까? ในครอบครัวของเราอะค่ะคือใครคะ 우리 반 친구들 중에 누굽니까? และสำหรับเพื่อนในห้องเราอะค่ะ 우리 마을 사람들 중에 누굽니까? และสำหรับพี่น้องที่อยู่ในหมู่บ้านเราค่ะ 나의 회사에 있는 동료들 중에 누구입니까? และสำหรับเพื่อนร่วมงานที่อยู่ในบริษัทเราค่ะ 여기 보니까 내가 이를 위해서 왔노라 말씀하십니다. พระเยซูตรัสว่าการที่เรามาก็เพื่อสิ่งนี้ 내가 이를 위해서 있는 거예요. เราอยู่ที่นี่นะคะก็เพื่อสิ่งนี้ก็คือการประกาศค่ะ 예수님은 계속해서 이 복음을 그 삶 속에서 전하신 겁니다. ชั่วชีวิตของพระเยซูนะคะพระองค์ทรงใช้ชีวิตเพื่อประกาศข่าวประเสริฐค่ะ 같이 읽습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ ในเวลาต่อมาพระองค์เสด็จผ่านหมู่บ้านและเมืองต่างๆ ทรงประกาศและเผยแพร่ข่าวดีเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า สาวก12 คนนั้นก็อยู่กับพระองค์ 여러분 예수님께서는요 우리 육신에 필요한 것들
그것을 주시려고 이 땅에 오신 게 아니잖아요. พระเยซูนะคะไม่ได้เสด็จมาบนโลกใบนี้ เพื่อจะทรงเติมเต็มความต้องการทางด้านร่างกายของเราใช่ไหมคะ 예수님께서 이 땅에 오신 것은 죄인을 구원하시러 이 땅에 오신 겁니다. พระเยซูเสด็จมาบนโลกใบนี้ เพื่อช่วยคนบาปให้รอดจากบาปค่ะ 여러분, 예수님께서는 먼저 이 복음이 온 세상에 전해져야 될 것을 우리에게 먼저 보여주신 거예요. 먼저 행하심으로 우리에게 보여주신 겁니다. พระเยซูนะคะทรงประกาศข่าวประเสริฐล่วงหน้าให้เราเห็นว่าเราควรจะไปประกาศข่าวประเสริฐตามพระองค์ค่ะ 그리고 우리에게 그 사명을 맡겨주시는 겁니다. และพระองค์นะคะทรงมอบพันธกิจนั้นให้เราทำค่ะ 내가 너희에게 분부한 모든 것을 가르쳐 지키게 하라. สอนพวกเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดที่เราสั่งพวกท่านไว้ 예수님께서 먼저 본을 보여주시고 그리고 우리에게도 맡겨준 그 영혼을 건져내라고 우리에게 사명을 맡겨주시는 겁니다. พระองค์ทรงกระทำให้เราดูก่อนและทรงบัญชาให้เราทำตามพระองค์ทรงให้เราช่วยเหลือดวงจิตวิญญาณที่ยังหลงหายและยังตกนรกอยู่ค่ะ 사도행전 1장 8절입니다. กิจการบทที่1ข้อที่8ค่ะ 사도행전 1장 8절을 같이 읽겠습니다. กิจการบทที่1ข้อที่8เรามาอ่านด้วยกันนะคะ แต่พวกท่านจะได้รับพระราชทานฤทธานุภาพ เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่าน และท่านทั้งหลายจะเป็นสักขีพยานของเราในกรุงเยรูซาเล็ม ทั่วแคว้นยูเดีย ทั่วแคว้นสมาเลีย และจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก 여러분 정말 이 말씀대로 예루살렘에서 시작했던 그 복음이 유대로 온 이스라엘로 그리고 땅끝까지 우리 태국까지 이르렀습니다. เป็นไปตามที่วจนะนี้กล่าวนะคะว่าข่าวประเสริฐนั้นเริ่มจากกรุงเยรูซาเล็ม และไปถึงทั่วแคว้นยูเดีย ทั่วแคว้นสมาเลีย และจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก และมาจนถึงประเทศไทยเราด้วยค่ะ 그리고 7,200만 이뤄진 이 태국인들에게 또한 우리가 증인이 되라 라고 말씀하고 계시는 거예요. และพระเจ้ากำลังตรัสกับเราว่าให้เราเป็นสักขีพยานแก่คน70ล้านคนในประเทศไทยค่ะ 여러분 예수님은 우리에게 전도 좀 해줄래? 라고 부탁하고 있는 게 아닙니다. ทุกคนคะพระเยซูกำลังไม่ได้ขอร้องเราว่าลองประกาศข่าวประเสริฐให้หน่อยได้ไหม 우리에게 명령하고 계시는 거예요. พระองค์กำลังตรัสสั่งเราค่ะ 복음을 전파하라. จงประกาศข่าวประเสริฐ 따라합니다. ทุกคนพูดตามนะคะ 복음을 전파하라. จงประกาศข่าวประเสริฐ 복음을 전파하라. จงประกาศข่าวประเสริฐ 이것이 우리에게 주신 사명인 겁니다. นี่คือภารกิจสูงสุดที่พระเจ้าทรงมอบไว้ให้เราค่ะ 이를 위하여 내가 왔노라. 이것을 위해서 나를 먼저 구원하시고 나를 이 자리에 두신 겁니다. พระเยซูทรงตรัสไว้ว่าเรามาเพื่อสิ่งนี้ก็คือการประกาศข่าวประเสริฐด้วยข่าวประเสริฐนั้นทำให้เราได้รับความรอดจนถึงทุกวันนี้ค่ะ 이것이요. 하나님께서 우리에게 주신 그리스도인에게 주신 명령입니다. และการประกาศข่าวประเสริฐก็เป็นภารกิจสูงสุดที่พระองค์ทรงตรัสสั่งเราไว้ค่ะ 이 복음이 이 말씀대로 전해져서 또 우리 교회를 통해서 전해져서요. 지금 전 세계 82개 국가에 1165개 곳에 우리 교회가 세워져 있습니다. และตอนนี้นะคะกว่า12ประเทศทั่วโลกนะคะตอนนี้มีคริสตจักรของเรานะคะก่อตั้งขึ้นถึง 1,165 แห่งค่ะ 그리고 이 불과 5년 전에 한 개밖에 없던 이 태국에 이제 3개의 교회가 생기고 또 2개의 선교원과 5개의 복음을 전하는 선교지들이 생겨났습니다. แล้วก็เมื่อ5ปีก่อนนะคะประเทศไทยมีคริสตจักรเพียงแค่1แห่งเท่านั้นแต่ตอนนี้มีถึง3แห่งแล้วและยังมีศูนย์สอนธรรมอีก2แห่งและศูนย์ประกาศข่าวประเสริฐอีก5แห่งค่ะ 여러분 하나님이 우리와 함께 하십니다. ทุกคนคะพระเจ้าสถิตอยู่กับเราค่ะ 이 복음이 전해지는 이 일, 전파하는 이 일 가운데 우리와 함께 계시는 거예요. พระเจ้านะคะกำลังสถิตอยู่กับเราและการงานของพระองค์ค่ะ 여러분 복음이 전해지는 그 모습을요. 잠깐 보겠습니다. เราจะมาดูลักษณะของการประกาศข่าวประเสริฐกันสักครู่นะคะ
소리가 나나요? คุณคิดว่าเกา 오케이. 소리가 나나요? ผู้นำคอนเทนต์วัฒนธรรมที่แข็งแกร่งของโลก ตั้งแต่ K-POP กระทั่ง K-drama ถูกทั้งหมด แต่ว่าประเทศเกาหลีกำลังประกาศข่าวประเสริฐอย่างมีชีวิตชีวาในพระคุณของพระเจ้า และศูนย์กลางนั้นมี Life World Mission 40 ปีก่อนหน้านั้น Life World Mission ได้แตกหน่อต่อยอดข่าวประเสริฐไปยัง10เมืองทั่วประเทศ แม้จะเป็นเวลาสั้นๆแต่ประวัติศาสตร์อันน่าทึ่งจากการช่วยเหลือของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้เกาหลีเติบโตเป็นศูนย์กลางของข่าวประเสริฐ คริสตจักรโซจุงอัง คริสตจักรอินชอน คริสตจักรแดจอน คริสตจักรกวางจู คริสตจักรทั่วเกาหลีกำลังประกาศข่าวประเสริฐอยู่ค่ะ ไลฟ์เวิร์ดมิชชั่นประกาศข่าวประเสริฐไปทั่วทุกที่ของเกาหลีใต้ฤดูร้อนของทุกปีทุกคนก็จะมารวมกันเป็นหนึ่งนี่คืออาคารสัมมนากาลิลีสำหรับจัดสัมมนาฤดูร้อนเป็นที่รวมใจเพื่อข่าวประเสริฐ สาวกของพระเจ้านับหมื่นคนรวมตัวกันทุกหยาดเหงื่อรวมใจในที่นี้ จิตวิญญาณมากมายได้เกิดใหม่ในทุกปี ประวัติศาสตร์ของคริสตจักรในยุคแรกที่มีคนได้รับความรอดนับพันในคราเดียวกำลังเกิดขึ้นณที่แห่งนี้เช่นกัน ประวัติศาสตร์ข่าวประเสริฐกำลังแตกหน่อไปทั่วโลก พระองค์ตรัสสั่งพวกสาวกว่าพวกท่านจงออกไปทั่วโลกประกาศข่าวแก่มนุษย์ทุกคน ตามที่พระองค์ตรัสว่าประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคน Life World Mission กำลังประกาศข่าวประเสริฐนี้ให้แก่ทุกคน เอเชียและโอเชียเนีย ยุโรป อเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ แอฟริกา Life World Life World Mission กำลังประกาศข่าวประเสริฐไปทั่วโลก 여러분, 예수님의 12제자로부터 시작된 복음이 전 세계로 이 복음이 전해졌습니다. ก็คือจากการเริ่มต้นนะคะที่พระเยซูและสาวกทั้ง12พระองค์ประกาศร่วมกันประกาศข่าวประเสริฐตอนนี้นะคะได้ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกแล้วค่ะ 사도행전 8장 4절입니다. กิจการบทที่8ข้อที่4ค่ะ 같이 읽습니다. เราจะมาอ่านด้วยกันค่ะ พวกที่กระจัดกระจายไปก็เที่ยวประกาศพระวจนะนั้น 그 흩어진 사람들이 두루 다니며 복음의 말씀을 전할세. 12명, 그 12명으로 시작된 복음이요. 지금 세상에 가득 찬 겁니다. พวกที่กระจัดกระจายไปก็เที่ยวประกาศพระวจนะนั้น จากที่เริ่มต้นเพียงแค่12คนเท่านั้นที่ประกาศข่าวประเสริฐตอนนี้นะคะ ทุกคนได้กระจัดกระจายไปช่วยกันประกาศข่าวประเสริฐและตอนนี้ข่าวประเสริฐก็เผยแพร่ไปทั่วโลกแล้วค่ะ 근데 우리를 보세요. แต่ทุกคนลองมองดูที่ตัวเราค่ะ 우리 옆에 형제 자매님들을 보세요.
ลองดูที่พี่น้องรอบข้างเราค่ะ 여러분, 우린 12명보다 많습니다. เรามีเยอะมากกว่า 12 คนค่ะ 12명을 통해서 세계 모든 곳에 복음을 전하신 하나님께서 이제 여기에 모여 있는 우리 50명을 통해서 60명을 통해서 이곳 태국에 복음을 가득 전해 주시는 겁니다. พระเจ้านะคะทรงทำให้ข่าวประเสริฐนะคะเผยแพร่ไปทั่วโลกด้วยเพียงแค่ 12 คน แต่พวกเราที่มีตอนนี้ 50-60 คนเนี่ยค่ะพระเจ้าจะทำให้เรานะคะประกาศข่าวประเสริฐไปจนทั่วโลกแพร่หลายค่ะ 이 스데반 집사님이 복음을 전하다가 이 돌에 맞아 죽고 그리고 사도들 외에는요 다 흩어졌던 겁니다. มัคคณายกสตีเฟนนะคะถูกขว้างด้วยก้อนหินจนตายขณะประกาศข่าวประเสริฐส่วนคนอื่นๆ นอกเหนือจากอัครสาวกก็กระจัดกระจายไปทั่วโลกค่ะ 그들이요 이 전체로 여기저기로 흩어졌던 거예요. พวกเขานะคะแยกย้ายกระจัดกระจายไปทุกทิศทุกทางค่ะ 그런데 그들이 그 흩어졌던 곳마다 숨어 있었던 곳이 아니라 그 곳곳마다 담대히 복음을 전했던 겁니다. แต่คริสเตียนที่แยกย้ายกันไปไม่ได้หลบซ่อนนะคะ แต่กลับไปประกาศข่าวประเสริฐอย่างกล้าหาญต่อไปค่ะ 여러분 지금은 숨어 계시나요? ตอนนี้ทุกคนกำลังหลบซ่อนกันอยู่หรือเปล่าคะ 아니면 이 복음을 전하고 계시나요? หรือเรากำลังประกาศข่าวประเสริฐอย่างกล้าหาญกันอยู่คะ 하나님이 나를 숨을 곳으로 그 장소에 두셨을까요? พระเจ้านะคะทรงส่งมาให้เราหลบซ่อนต่อผู้คนหรือเปล่าคะ 아니면 복음을 전할 자리로 나를 그곳에 두셨을까요? หรือพระองค์กำลังส่งเรามาที่นี่เพื่อให้เราไปประกาศข่าวประเสริฐอย่างกล้าหาญคะ 여러분 때가 차면 예수님께서 다시 오십니다. ทุกคนคะถ้าเวลากำหนดมาถึงแล้วพระเยซูจะเสด็จกลับมานะคะ 구원의 문이 닫혀지면 다시 열리지 않는 겁니다. ถ้าประตูแห่งความรอดปิดแล้วจะไม่สามารถเปิดได้อีกค่ะ 우리는 마지막 시대 땅끝까지 복음을 전파하라고 하나님으로부터 사명을 받은 자들입니다. พวกเรานะคะเป็นผู้ที่ได้รับพันธกิจในยุคสุดท้ายนี้ให้ประกาศข่าวประเสริฐไปจนถึงสุดปลายแผ่นดินโลกค่ะ 그럼 우리는 어떻게 해야겠습니까? แล้วเราจะต้องทำอย่างไรคะ 시편 118편 17절입니다. ในสดุดีบทที่118ข้อที่17ค่ะ 시편 118편 17절을 짧으니까요. 두 번 크게 같이 읽어보겠습니다. สดุดีบทที่118ข้อที่17เพราะว่ามันสั้นใช่ไหมคะเราจะอ่านด้วยกัน2รอบค่ะข้าพเจ้าจะไม่ตายแต่ข้าพเจ้าจะเป็นอยู่และประกาศพระราชกิจของพระยาเวห์ข้าพเจ้าจะไม่ตายแต่ข้าพเจ้าจะเป็นอยู่และประกาศพระราชกิจของพระยาเวห์ 여러분 우리가 살아있는 이유가 무엇입니까? ทุกคนคะเหตุผลที่เรายังมีชีวิตอยู่เป็นเพราะอะไรคะ 밥하기 위해서예요? เพื่อกินข้าวหรือเปล่าคะ 공부하기 위해서입니까? หรือเพื่อเล่าเรียนหนังสือคะ 아프기 위해서입니까? หรืออยู่เพื่อเจ็บป่วยคะ 아니요. ไม่ใช่ค่ะ 죽지 않고 살아서 이 복음을 전파하기 위해서 우리는 이 땅에 있는 겁니다. ที่เราไม่ตายและยังมีชีวิตอยู่ก็เพื่อที่จะประกาศข่าวประเสริฐบนแผ่นดินนี้ค่ะ 여러분 우리가 이 땅에 있는 이유는 죽어가는 그 영혼을 살리기 위해서 있는 겁니다. เหตุผลที่เรายังมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ก็เพื่อที่จะไปช่วยเหลือดวงจิตวิญญาณที่กำลังจะตกนรกค่ะ 구원받은 사람이 이 땅에서 살아있는 그 목표는요 이제 잘 먹고 잘 살기 위해서가 아니라는 겁니다. หลังจากที่พวกเราได้รับความรอดแล้วเป้าหมายชีวิตที่เหลืออยู่ของเราไม่ใช่แค่อยากจะกินดีอยู่ดีค่ะ 구원받은 이후에는 어떻게 하면 하나님이 주신 은혜를 보답하고 살까? ชีวิตหลังความรอดคือการคิดว่าจะตอบแทนพระคุณทั้งหมดที่พระเจ้าประทานให้เราแก่เราอย่างไรดี 하나님의 은혜를 어떻게 보답합니까? เราจะสามารถตอบแทนพระคุณของพระเจ้าทั้งหมดได้อย่างไรคะ 하나님이 가장 기뻐하시는 일을 해야죠. ก็ต้องทำสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยที่สุดค่ะ 죽지 않고 살아서 이 여호와의 행사를 선포해야 되는 겁니다. เราจะไม่ตายเราจะเป็นอยู่เราจะประกาศพระราชกิจของพระยาเวห์ 이것이 구원받은 사람이 하나님의 은혜를 보답하면서 살아가는 그 삶의 목적인 거예요. นี่คือเป้าหมายชีวิตของคริสเตียนเราที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อประกาศข่าวประเสริฐเพื่อทดแทนพระคุณของพระเจ้าที่มอบความรอดให้แก่เราค่ะ 여러분 기억하십시오. ทุกคนลองระลึกดูนะคะ 우리가 전하지 않으면 들어야 될 사람이 들을 수 없는 거예요. ถ้าเราไม่ประกาศคนนั้นก็ไม่มีโอกาสได้ฟังข่าวประเสริฐใช่ไหมคะ 여러분 나와 함께 일하는 사람들 그 직장 동료들이요 지옥에 가면은 나에 대해서 뭐라고 할까요?
โทษนะคะเพื่อนร่วมงานที่บริษัทเราอะค่ะ ถ้าเขาตกนรกไปเขาจะพูดอะไรกับเราคะ 나의 친척들이 지옥에 가면 내가 전하지 않아서 지옥에 가면 뭐라고 할까요? สำหรับญาติของเราอะค่ะ ถ้าเราไม่ประกาศให้กับเขาเมื่อเขาตกนรกไปเขาอยากจะพูดอะไรกับเราคะ 그때 나 귀찮게 하지 않아줘서 고마워. ตอนนั้นถึงแม้ว่า ตอนนั้นที่ประกาศมา เพราะฉันรำคาญแล้วก็ไม่ประกาศต่อขอบคุณนะที่ไม่ประกาศ 나에게 말씀 전하지 않아준 거 고마워. 그럴까요? ขอบคุณนะที่ไม่ประกาศพระชนะพระเจ้าให้กับฉันเขาจะพูดแบบนี้ไหมคะ 왜 나한테 전하지 않았어? เขาก็จะพูดว่าทำไมถึงไม่มาประกาศให้กับฉัน 내가 싫어했어도 내가 잘 몰라서 그런 거지. 진짜로 더 나한테 강하게 얘기해줘야 되지 않아? 라고 이야기하지 않을까요? ถึงแม้ว่าฉันจะไม่อยากฟังไม่ชอบ แต่ก็ต้องประกาศให้กับฉันไม่ใช่หรอทำให้ฉันต้องตกนรกนี่ 여러분 정말 아무리 작은 자라도요 이 지옥에 가는 것을 하나님은 원하지 않습니다. ทุกคนคะพระเจ้านะคะไม่อยากให้ใครแม้แต่คนเดียวที่จะต้องตกนรกเลยค่ะ 하나님은 소자라도 이 소자 중에 하나라도 잃는 것은 하나님의 뜻이 아니라고 했습니다. และพระองค์นะคะไม่ได้วางเราไว้เพื่อให้เราทุกข์ยากเลยค่ะ 여러분 하나님이 원하시는 게 무엇입니까? สิ่งที่พระเจ้าทรงประสงค์คืออะไรคะ 모든 사람이 구원받는 거잖아요. คือประสงค์ให้ทุกคนได้รับความรอดค่ะ 여러분 우린 그 하나님의 뜻을 따라 이 영혼을 건지고 살리는 일에 함께 마음을 모아야 됩니다. เรานะคะจะต้องรวมใจเป็นหนึ่งเดียว เพื่อที่จะทำให้ความประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จขึ้นก็คือให้ทุกคนได้รับความรอดได้ขึ้นสู่สวรรค์ค่ะ 여러분 돈 중요하죠? ต้นค้าเงินมันก็เป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมคะ 중요해요 안 중요해요? สำคัญหรือไม่สำคัญคะ 중요해요. สำคัญค่ะ 그런데 돈이 중요하지 않은 게 아니라 더 중요한 게 있다는 겁니다. คือไม่ได้บอกว่าเงินไม่สำคัญนะคะ แต่มันมีสิ่งที่สำคัญมากกว่าเงินค่ะ 이 온 천하보다도 더 중요한 게 있다는 겁니다. มีสิ่งที่สำคัญมากกว่าสิ่งอื่นใดบนโลกใบนี้ค่ะ 여러분 이 총리가 되고 바로 그 다음날 죽으면 총리된 게 무슨 소용이 있겠어요? โทษคะถ้าวันนี้เราได้เป็นนายกรัฐมนตรี แต่ถ้าคืนนั้นเราตายในคืนนั้นเลยค่ะ การได้เป็นนายกจะมีประโยชน์อะไรไหมคะ 여러분 온 천하를 얻어도요 죽으면 아무 소용이 없는 겁니다. ถึงแม้ว่าเราจะได้ทุกอย่างมาครอบครองไว้กับตัวนะคะ แต่ถ้าเราตายในวันนั้นเลย สิ่งที่เราได้ครอบครองก็ไม่มีประโยชน์อะไรค่ะ 여러분 복음을 전하는 것은 온 천하를 얻는 것, 이 온 천하보다도 더 귀한 생명을 살리는 일인 거예요. ทุกคนคะการประกาศข่าวประเสริฐนะคะ เป็นสิ่งที่เราช่วยเหลือดวงจิตวิญญาณไว้เป็นการช่วยชีวิตคนค่ะ 마태복음 16장 26절입니다. มัทธิวบทที่16ข้อที่26ค่ะ 같이 읽습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ เพราะเขาจะได้ประโยชน์อะไร ถ้าได้สิ่งของหมดทั้งโลก แต่ต้องเสียชีวิตของตน 여러분 온 천하보다도 귀한 게 생명인 거예요. สิ่งที่สำคัญมากกว่าสิ่งอื่นใดในโลกก็คือชีวิตค่ะ 그런데 우린 자꾸 미루고 있지 않습니까? แต่เรากำลังผัดวันประกันพรุ่งกันอยู่หรือเปล่าคะ 아직은 아닙니다. มันยังไม่ถึงเวลาหรอก 아직 추수하려면은 4달 더 있다가 지금은 아니에요. 지금 전하면 그 사람들 싫어합니다. 지금은 아닙니다. 우린 이렇게 미루고 있지 않습니까? ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาไปประกาศตอนนี้ พวกเขาก็ไม่ฟังพวกเขาไม่ชอบ เรากำลังผัดวันประกันพรุ่งกันอยู่หรือเปล่าคะ 우리는 아직은 아닙니다. 하지만 하나님께서는요. 지금이 추수할 때다. 눈을 들어 밭을 보라. 희어져 추수하게 되었도다. 지금 하라라고 말씀하시는 거예요. ตามความคิดของเราอะค่ะเราอาจจะคิดว่ามันยังไม่ถึงเวลาใช่ไหมคะ แต่พระเจ้าตรัสไว้ว่า จงเงยหน้าขึ้นดูนาเถิด ทุ่งนาเหลืองอลามและถึงเวลาเกี่ยวแล้ว 여러분 우리는요. 이 모든 사람에게 사실 빚진 자예요. ทุกคนคะ พวกเราทุกคนเป็นหนี้ค่ะ 이 복음의 빚진 자입니다. เป็นหนี้ข่าวประเสริฐค่ะ 우리는요. 벌써 하나님으로부터 충분히 다 받았잖아요. เรานะคะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างจากพระเจ้ามาอย่างสมควรแล้วค่ะ 우리는 이미 삭을 다 받은 자입니다. เราเป็นผู้ที่ได้รับการชำระหนี้ไปแล้วโดยพระคุณของพระเจ้าค่ะ 이제 우리는요. 이 모으는 일을 하면 되는 거예요. ทีนี้นะคะเราเพียงแค่ต้องทำหน้าที่ที่เหลืออยู่ของเราค่ะ 예수님께서 어려운 일은 다 해주셨잖아요. เพราะว่าพระเยซูนะคะ
รับความทุกข์ยากเจ็บปวดนะคะ ไปแทนเราทั้งหมดแล้วค่ะ 우리가 구원하고 싶은 사람들, 우리가 복음 전하는 사람들 위해서 우리가 채찍에 맞을 필요 있습니까? เราจะต้องยอมไปถูกตึงบนไม้กางเขนโดนฟาดด้วยเสี้ยนด้วยแส้เพื่อที่จะช่วยให้คนได้รับความรอดหรือเปล่าคะ 네. ไม่จำเป็นค่ะ 우리가 그들을 위해서 대신 못 박혀야 될 필요가 있습니까? เราจำเป็นจะต้องไปถูกตอกด้วยตะปูเพื่อจะช่วยคนอื่นให้รอดไหมคะ 말. 우리는요 전하기만 하면 되는 겁니다. เราเพียงแค่ประกาศสิ่งที่พระเยซูกระทำอะค่ะให้กับคนเหล่านั้นก็พอค่ะ 예수님께서 다 이루어 놓으신 사실을 전해만 주면 되는 겁니다. เราเพียงแค่ส่งต่อสิ่งที่พระเยซูทรงกระทำเพื่อช่วยพวกเราให้รอดเนี่ยค่ะให้กับคนเหล่านั้นค่ะ 여러분, 우리는요 이 복음의 이 소방관이라는 것을 기억했으면 좋겠어요. เราต้องจำไว้ว่าเราเป็นเหมือนกับนักดับเพลิงค่ะที่เป็นไปช่วยกู้ชีวิตของคนออกมาจากเพลิงไฟค่ะ 우리는요 이 소방대원들을 보면 너무나 숭고하고 아름답게 느끼잖아요. เราเห็นการงานของนักดับเพลิงที่เสียสละชีวิตของตนเพื่อไปช่วยชีวิตของคนอื่นออกมานะคะมันเป็นการงานที่งดงามมากใช่ไหมคะ 그들의 일이 아름다운 이유는요 생명을 살리는 일이기 때문에 그렇습니다. เหตุผลที่เรามองว่าหน้าที่การงานนี้งดงามก็เป็นเพราะว่าพวกเขาช่วยเหลือชีวิตคนค่ะ 하나님 말씀하십니다. พระเจ้าตรัสไว้ค่ะ 불에서 끌어내어 구원하라. จงช่วยคนให้รอดด้วยการฉุดเขาออกจากไฟ 불에서 끌어내어 구원하라. จงช่วยคนให้รอดด้วยการฉุดเขาออกจากไฟ 여러분, 우리 주위에요. 내가 불에서 끌어내어 구원해야 될 사람 있잖아요. เรานะคะเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงส่งภารกิจให้เราทำก็คือไปช่วยฉุดคนออกมาจากนรกบึงไฟใช่ไหมคะ 어디 있어요? ช่วยให้เราฉุดเขาพวกคนทั้งหลายค่ะออกมาจากไหนคะ 먼저 내가 구원 못 받았다면 나부터 예수님께로 나아가야 될 겁니다. แต่ถ้าหากเราเป็นผู้ที่ยังไม่ได้รับความรอดนะคะเราก็ต้องจุดตัวเองขึ้นมาแล้วก็ไปหาพระเยซูก่อนใช่ไหมคะ 그리고 우리가 구원 받았다면요. 그렇다면 이제 나의 가정에서 내가 일하는 그 일터에서 그리고 또 학교에서 내가 건져내야 될 자들을 불에서 끌어내어 구원해야 될 겁니다. เมื่อเราได้รับความรอดก่อนแล้ว ถูกพระเยซูฉุดขึ้นมาจากบึงไฟได้แล้วเราก็ต้องไปช่วยครอบครัวเราเพื่อนๆของเราที่ทำงานที่โรงเรียนให้พวกเขาขึ้นมาจากบึงไฟและขึ้นสู่สวรรค์ค่ะ 여러분, 복음을 전하기 위해서요. 우리가 해야 될 일이 있습니다. สิ่งที่เราต้องทำเพื่อประกาศข่าวประเสริฐนะคะ 우리가 먼저 해야 될 일이 있습니다. มีสิ่งที่เราต้องทำค่ะ 이 첫 번째는요. 교제입니다. สิ่งแรกก็คือการสามัคคีธรรมค่ะ 내가 정말 구해내야 될 영혼, 불에서 건져내야 될 영혼이 있다면 먼저요. 이 교제 안에 있어야 되는 겁니다. เพื่อที่เรานะคะจะมีกำลังไปช่วยฉุดคนอื่นขึ้นมาจากบึงไฟได้ เราต้องมีการสามัคคีธรรมมีความเป็นหนึ่งเดียวกันก่อนค่ะ 여러분 우리가 구원받고 나면은요. 이 따로따로가 아닙니다. ทุกคนคะเมื่อเราได้รับความรอดแล้วเราจะไม่แบ่งแยกกันนะคะ 복음은 혼자 전하는 게 아니라는 거예요. ก็คือเราจะไม่ไปประกาศข่าวประเสริฐเพียงลำพังค่ะ 여러분 우리가 여기에 세 교회가 모여 있지만 우리 모두는 하나님 안에 하나의 교회입니다. ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะแยกกันเป็นคริสตจักร3แห่งใช่ไหมคะแต่ว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกันในพระเจ้าค่ะ 이 교제에 힘쓰니까요. 그러니까 이 복음이 힘있게 전해지는 겁니다. เมื่อเราร่วมสามัคคีธรรมมีความเป็นหนึ่งเดียวกัน เราจึงจะสามารถออกไปประกาศข่าวประเสริฐอย่างมีกำลังได้ค่ะ 사도행전 2장 42절입니다. กิจการบทที่2ข้อที่42ค่ะ 저희가 사도의 가르침을 받아 서로 교제하며 떡을 떼며 기도하기에 전혀 힘쓰니라. เขาทั้งหลายอุทิศตัวเพื่อฟังคำสอนของบรรดาอัครทูตและร่วมสามัคคีธรรมรวมทั้งหักขนมปังและอธิษฐาน 이렇게 교제하고 함께 떡을 떼고 함께 모여 기를 힘쓰니까 어떻게 됐어요? 어떻게 됐습니까? เมื่อร่วมสามัคคีธรรมแล้ว และเมื่อร่วมสามัคคีธรรมแล้ว อุทิศตัวแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นคะ 이렇게 모이기를 힘쓰니까요.
주께서 구원받는 사람을 날마다 더하셨습니다. ก็จะเพิ่มจำนวนคนที่ได้รับความรอดมากยิ่งขึ้นทุกๆวันค่ะ 여러분, 정말 우리 주위에 있는 사람들을 이 불에서 건져내기를 원하십니까? 지옥에 가는 사람들을 불에서 건져내기를 원하십니까? ทุกคนอยากจะช่วยเหลือคนให้ออกมาจากบึงไฟกันไหมคะ 그러려면 먼저 교제를 힘써야 되는 거예요. อย่างแรกนะคะคือทุกคนต้องเข้าร่วมสามัคคีธรรมต้องมีความเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ 모이기를 힘써야 되는 겁니다. จะต้องรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ 나 혼자, 나 하나는 안 되지만 하나님이 우리 무리, 교회를 통해서 우리를 통해서 일하시는 거예요. ถึงแม้ว่าเราจะทำคนเดียวไม่ได้นะคะ แต่พระเจ้าจะทรงงานผ่านเราผ่านพวกเราทุกคนค่ะ 그래서 우리가요, 이 포도나무 가지가 이 포도나무에 탁 붙어 있을 때 절로 열매를 맺잖아요. เหมือนกับที่ถ้าเรานะคะติดอยู่กับเถาองุ่นกิ่งมันก็จะออกดอกออกผลใช่ไหมคะ 여러 가지 열매가 있지만 그 중에 구원의 열매, 이 구원의 열매도 교제에 탁 붙어 있을 때 맺혀지는 겁니다. เมื่อเราติดอยู่กับการสามัคคีธรรมนะคะ เราก็จะเกิดผลค่ะ 이 복음 전파를 위해서요, 또 해야 될 일이 있습니다. เมื่อเราจะประกาศข่าวประเสริฐนะคะ ก็มีสิ่งที่เราต้องทำอีกค่ะ 자, 따라합니다. ทุกคนพูดตามนะคะ 기도, การอธิษฐาน 기도. การอธิษฐาน 우리가 모이기를 힘써야 되고 또 두 번째는 이 기도해야 됩니다. เราจะต้องสามัคคีธรรมรวมใจเป็นหนึ่งและอีกหนึ่งอย่างที่เราต้องทำก็คือการอธิษฐานค่ะ 이 복음의 말씀을 전하시는 목사님들 그리고 통역사들을 위해서도 기도해야 됩니다. เราควรอธิษฐานเพื่อบรรดาศิษยาภิบาลที่ประกาศพระวจนะและผู้ร่ำผู้แปลด้วยค่ะ 에베소서 6장 19절입니다. เอเฟซัสบทที่6ข้อที่19ค่ะ 에베소서 6장 19절 เอเฟซัสบทที่6ข้อที่19ค่ะ 같이 읽습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ และเผื่อข้าพเจ้าด้วย เพื่อว่าเมื่อข้าพเจ้าพูด พระองค์จะประทานถ้อยคำแก่ข้าพเจ้า ที่จะสำแดงความล้ำลึกของข่าวประเสริฐอย่างกล้าหาญ 여러분, 이 복음을 위해 기도해 달라. 이 복음을 위해서 이 기도해야 되는 겁니다. ขอให้ช่วยอธิษฐานเพื่อข่าวประเสริฐค่ะ 이 기도는요, 하나님의 능력을 이 하나님의 능력을 끌어내리는 능력이 있잖아요. การอธิษฐานคือพลังที่ดึงฤทธานุภาพของพระเจ้าลงมาสู่เราค่ะ 그래서 복음이 전해지는 곳에는요, 기도가 함께해야 되는 거예요. ถ้าจะประกาศข่าวประเสริฐเราต้องร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ 자, 골로새서 4장 3절입니다. โคโลสีบทที่4ข้อที่3ค่ะ 또 같이 읽겠습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ และอธิษฐานเผื่อเราด้วย เพื่อว่าพระเจ้าจะทรงเปิดประตูให้เราสำหรับพระวจนะนั้น คือให้กล่าวความล้ำลึกของพระคริสต์ 여러분, 이 목사님과 통역사들을 위해서도 기도해야 되지만 복음을 전하고 있는 우리 형제 자매님들 서로를 위해서도 기도해야 됩니다. เราต้องอธิษฐานเผื่ออาจารย์เผื่อผู้ร่ำผู้แปลก็จริงค่ะ แต่เราต้องอธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนที่กำลังประกาศข่าวประเสริฐให้กับคนรอบข้างด้วยค่ะ 이 기도는요, 꼭 필요한 거예요. 복음이 전해지는 곳에 꼭 함께해야 되는 것입니다. การอธิษฐานนะคะเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งค่ะ 그리고 세 번째는요, 바로 성결한 이 행실입니다. อย่างที่3นะคะคือการประพฤติที่บริสุทธิ์ค่ะ 같이 읽습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ การประพฤติอันศักดิ์สิทธิ์ 여러분, 이 엄마가 아이를 뱃속에 가지면 어떻게 하셔요? 엄마가 아이를 임신하면 어떻게 행동합니까? ทุกคนคะถ้าคนเป็นแม่ตั้งครรภ์เนี่ยค่ะ จะทำตัวยังไงคะ 나쁜 거 보지 않으려고 하죠. ก็พยายามที่จะดูอะไรจะไม่ดูอะไรที่ไม่ดีใช่ไหมคะ 나쁜 말 듣지 않으려고 합니다. พยายามจะไม่ฟังอะไรที่ไม่ดีค่ะ 나쁜 음식 먹으려고 하지 않습니다. และจะพยายามกินของที่มีประโยชน์ค่ะ 건강한 아이가 태어날 수 있도록요, 이 엄마는 그 모든 행실에 대해서 주의하게 되는 거예요. เมื่อคนเป็นแม่เริ่มตั้งครรภ์นะคะ จะระมัดระวังทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูกค่ะ 우리도 이 복음을 전할 때 마찬가지입니다. ในตอนประกาศข่าวประเสริฐก็เช่นกันค่ะนำมาปรับใช้ค่ะ 이 나쁜 거를 계속 보고 나쁜 거를 계속 들으면은요, 이 복음 전하기 어려워지는 거예요. ถ้าเรามองดูแต่สิ่งที่ไม่ดีฟังแต่สิ่งที่ไม่ดีนะคะ การประกาศข่าวประเสริฐจะยากค่ะ 이 나쁜 음식 뭡니까? 이 잘못된 정보들을 계속 받아들이는 것,
거기에 잘못된 것을 계속 보는 것 이런 것은요 옳지 않은 거죠. ถ้าเปรียบกับสิ่งอาหารที่ไม่ดีค่ะก็คือการที่เราดูแต่สิ่งที่ไม่ดีกระทำแต่สิ่งที่ไม่ดีรับแต่สิ่งที่ไม่ดีมาค่ะ 여러분 우리가요 이 바른 행실을 하지 않으면서 복음을 전하면 그 전도의 대상들이 뭐라고 합니까? 너나 믿어. ถ้าเรามีพฤติกรรมที่ไม่ดีอะค่ะแล้วเราไปประกาศให้กับคนอื่นนะคะคนอื่นเขาจะพูดกับเราว่าอะไรคะ 너나 잘해. ก็เชื่อไปคนเดียวเถอะ 너나 믿어. เชื่อไปคนเดียว 그렇죠? ใช่ไหมคะ 이 복음을 전할 때요. 이 성결한 행실 이것을 너무 중요한 겁니다. การประกาศข่าวประเสริฐนะคะ เราจะต้องประพฤติตัวให้บริสุทธิ์ค่ะ 이 복음을 우리가 전할 때 그 사람들은요. 우리의 착한 행실을 보는 겁니다. เมื่อเราประกาศข่าวประเสริฐนะคะ เขาจะดูการดีและความดีที่เราทำค่ะ 자, 우리 마태복음 5장 16절입니다. มัทธิวบทที่5ข้อที่16ค่ะ 마태복음 5장 16절 같이 읽겠습니다. มัทธิวบทที่5ข้อที่16เรามาอ่านด้วยกันนะคะทำนองเดียวกันพวกท่านจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวง เพื่อว่าเมื่อเขาทั้งหลายได้เห็นความดีที่ท่านทำพวกเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ 여러분 그들은요 우리의 착한 행실을 보고 있는 겁니다. ผู้คนเหล่านั้นนะคะกำลังมองความดีที่เราทำค่ะ 그래서 그리스도인들은요 그 생활로서 나타내야 되는 겁니다. ดังนั้นนะคะชีวิตของเรานะคะจะต้องประกาศผ่านการกระทำของเราด้วยค่ะ 아무리 복음을 잘 전해도요 아무리 복음을 잘 전해도 그 행실이 나쁘다면은요 믿지 않는 사람들이 인정해주지 않는 거예요. ต่อให้ประกาศข่าวประเสริฐได้ดีแค่ไหนแต่ถ้าการประพฤติของเราไม่ดีคนที่ยังไม่เชื่อก็จะไม่ยอมรับค่ะ 그리고 네 번째는 말씀입니다. อย่างที่สี่นะคะก็คือพระวจนะค่ะ 이 말씀이 있어야 됩니다. เราจะต้องมีพระวจนะอยู่ในใจค่ะ 이 말씀이 있어야 그 말씀이요 그 사람을 움직이게 하는 거예요. เมื่อได้ฟังพระวจนะนั้นจะเป็นพลังที่ขับเคลื่อนชีวิตของคนคนนั้นค่ะ 그래서 우리가 복음을 전할 때 이 복음 전할 수 있는 그 말씀들을 가지고 있어야 되는 겁니다. เราจะต้องเก็บรักษาพระวจนะสำหรับการประกาศข่าวประเสริฐไว้ในใจด้วยค่ะ 그리고 다섯 번째는 희생입니다. อย่างที่ห้านะคะคือการเสียสละหรือการอุทิศตนค่ะ 그냥 복음이 전해지는 게 아니라 이 복음이 전해질 때는요 그리스도인들의 희생이 있어야 되는 겁니다. สิ่งสำคัญในการประกาศข่าวประเสริฐเพื่อช่วยชีวิตจิตวิญญาณของผู้คนให้รอดก็คือจะต้องมีการเสียสละค่ะ 우리는요 이 한 알의 밀알이 땅에 떨어져 죽지 아니하면 한 알 그대로 있지만 이것이 땅에 떨어져 죽으면 많은 열매를 맺는다는 것을 알고 있습니다. ถ้าเมล็ดข้าวไม่ได้ตกลงดินและตายไปก็จะคงอยู่เมล็ดเดียว แต่ถ้าตายไปแล้วก็จะงอกขึ้นเกิดผลมากค่ะ 희생이 있을 때 많은 열매가 맺어지는 겁니다. ก็คือถ้ามีการเสียสละนะคะก็จะมีผลงอกขึ้นค่ะ 나는 희생하고 싶지 않아. 난 아무 손해 보지 않을 거야. 한 알 그대로 있는 거죠. ถ้าไม่มีการเสียสละมันก็จะคงอยู่เมล็ดเดียวแบบนั้นแหละใช่ไหมคะ 그런데 그 씨가 땅에 떨어져 죽어서 희생을 할 때 내 시간을 희생하고 내 물질을 희생할 때 그럴 때 많은 사람들이 구원받는다는 거예요. การที่เมล็ดข้าวตกลงดินและตายไปหมายถึงการเสียสละตนเองค่ะ ต้องพร้อมที่จะเสียสละทั้งเวลาทรัพย์สินและแม้กระทั่งชีวิตหากจำเป็นค่ะ 여러분 기억해 보세요. ทุกคนลองระลึกดูนะคะ 나에게 복음을 전해주신 분들 그때 함께했던 교회들이 나를 위해서 어떤 희생을 했는지 기억해 보십시오. คนที่ยอมเสียสละมาประกาศข่าวประเสริฐให้เราเนี่ยค่ะเขาเสียสละอะไรไปบ้าง ทุกคนลองนึกดูค่ะ 내가 뭐길래 내가 도대체 무엇이길래 맛있는 것도 사주시고 또 친절하게 대해주시고 도와주시고 했잖아요. เราเคยเป็นคนที่ไม่รู้จักกันใช่ไหมคะ แต่ก็มาต้อนรับเราอย่างอบอุ่นเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารคอยดูแลเป็นอย่างดีค่ะ 그 희생이 나의 마음을 열게 해줬잖아요. ด้วยการเสียสละเหล่านั้นนะคะทำให้เราเปิดใจใช่ไหมคะ 여러분 희생이 한 알의 밀알이 죽을 때 많은 열매를 맺게 되는 겁니다. การเสียสละนะคะจะทำให้เกิดผลมากค่ะ 여러분 기억해야 됩니다. ทุกคนจะต้องระลึกไว้เสมอนะคะ 그리고 우리가 이렇게 복음 전하는 것은요 없어지는 게 아니에요.
และสิ่งที่เราประกาศข่าวประเสริฐไปสิ่งที่เราทำไปนะคะมันจะไม่สูญหายไปไหนค่ะ 예, 복음을 위해서 사는 자는 금생과 이 내생에 약속이 있는 겁니다. คนที่ประกาศข่าวประเสริฐนะคะจะได้รับรางวัลทั้งในชีวิตนี้และชีวิตหน้าค่ะ 우리 마태복음 6장 33절을 보겠습니다. มัทธิวบทที่6ข้อที่33ค่ะ 여러분, 하나님은 약속을 반드시 지키시는 분입니다. พระเจ้านะคะเป็นผู้ที่ทรงรักษาสัญญาของพระองค์อย่างแน่นอนค่ะ 마태복음 6장 33절 같이 읽겠습니다. มัทธิวบทที่6ข้อที่33เรามาอ่านด้วยกันค่ะ แต่พวกท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน และพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงนี้ให้ 여러분, 우리가 이 땅 위에 재물을 쌓아 놓을 것이 아니라 하늘 위에 보물을 쌓아둬야 됩니다. เรานะคะไม่ควรที่จะรักษาทรัพย์สมบัติของแผ่นดินนี้เอาไว้แต่เราควรที่จะสะสมรางวัลของแผ่นดินสวรรค์เอาไว้ค่ะ 이 세상의 것은 다 없어질 거잖아요. 이 세상의 것은 나의 것이 아닙니다. เพราะว่าสิ่งของที่อยู่ในโลกเนี้ยค่ะ มันก็จะสูญหายไป และมันไม่ใช่ของเราค่ะ 먼저 그의 나라와 그의 의를 구할 때 이 모든 것을 우리에게 더하시며 또 영원한 보물을 우리를 위해서 하늘에 쌓아놓는 것이 되는 겁니다. เพราะพระเจ้าตรัสกับเราไว้ว่าจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน และพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงนี้ให้พระองค์จะมอบรางวัลบนสวรรค์ที่เป็นนิรันดร์ให้แก่เราค่ะ 여러분, 우리가 여기 있기까지 누구한테 제일 고맙습니까? การที่เราได้อยู่ที่นี่ตอนนี้ค่ะ ทุกคนรู้สึกขอบคุณใครที่สุดค่ะ 그리고 나에게 복음 전해준 사람. แล้วก็คนที่ประกาศข่าวประเสริฐให้กับเราใช่ไหมคะ 그분이 없었으면 우린 지옥 갈 수밖에 없었잖아요. ถ้าไม่มีคนประกาศให้กับเรา เราก็ตกนรกไปแล้วใช่ไหมคะ 얼마나 감사합니까? เรารู้สึกขอบคุณมากแค่ไหนคะ 우리가 복음을 전한 사람들도 우리에게 얼마나 감사하겠어요. ทุกคนขอบคุณสำหรับคนที่มาประกาศข่าวประเสริฐให้กับเรามากแค่ไหนคะ 천국에서도 영원히 그 감사함을 서로 나누며 살아갈 수 있게 되는 겁니다. เพราะว่าเราสามารถที่จะขอบคุณซึ่งกันและกันบนสวรรค์ไปได้ชั่วนิรันดร์ค่ะ 여러분, 이 하나님께서는요, 우리에게 영원한 상급, 우리가 주님을 위해서 사는 그 희생은 희생이 아니라 더 많은 열매 맺는 것, 더 큰 영광 주시겠다고 약속하셨습니다. การเสียสละของเราอะค่ะมันจะไม่เสียเปล่าค่ะ เพราะพระเจ้านะคะกำลังรอที่จะมอบรางวัลพระสิริอันรุ่งโรจน์ให้เราบนสวรรค์อยู่ค่ะ 우린 구원받을 때만 하나님 믿는 거 아니잖아요. 우린 지금도 믿음으로 살아가고 있습니다. เรานะคะไม่ได้เชื่อพระเจ้าแค่ตอนที่เราได้รับความรอดใช่ไหมคะจนถึงตอนนี้เราก็เชื่อพระเจ้ามาเสมอค่ะ 하나님 그 약속 반드시 지키시잖아요. พระเจ้านะคะเป็นผู้ที่จะทรงรักษาสัญญาของพระองค์อย่างแน่นอนค่ะ 마지막 말씀입니다. วจนะสุดท้ายแล้วนะคะ 다니엘서 12장 3절입니다. ดาเนียลบทที่12ข้อที่3ค่ะ 다니엘서 12장 3절 말씀 ดาเนียลบทที่12ข้อที่3ค่ะ 같이 읽겠습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ และบรรดาคนฉลาดจะส่องแสงเหมือนแสงท้องฟ้า และบรรดาผู้ที่ได้นำคนเป็นอันมากมาสู่ความชอบธรรม จะส่องแสงเหมือนอย่างดาวเป็นนิรันดร์ 여러분, 우리가 복음 전한 이것, 많은 사람을 옳은 대로 돌아오게 한 이것은요, 별과 같이 영원토록 빛나게 하는 삶이 되게 하는 거예요. บรรดาผู้ที่ได้นำคนเป็นอันมากมาสู่ความชอบธรรมหรือมาสู่ข่าวประเสริฐเนี่ยค่ะจะส่องแสงเหมือนอย่างดาวเป็นนิรันดร์ค่ะ 우리 태국의 모든 형제 자매님들이요, 별과 같이 영원히 빛나는 그런 모든 분들이 되었으면 좋겠습니다. หวังว่าพี่น้องของคนไทยของเราทุกคนนะคะ จะประกาศข่าวประเสริฐแล้วก็ส่องแสงอยู่บนฟ้าเป็นนิรันดร์ค่ะ 그리고 나를 왜 먼저 구원하셨는지를 잊지 않으셨으면 좋겠어요. แล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนลืมนะคะว่าทำไมพระเจ้าถึงให้เราได้รับความรอดก่อน 나를 왜 이 회사에 취업하게, 왜 이곳에서 일하게 해주셨는지를 잊지 않으셨으면 좋겠습니다. แล้วก็ไม่อยากให้ลืมนะคะว่าทำไมพระเจ้าถึงส่งให้เรามาทำงานที่บริษัทนี้ 내가 왜 이 학교에 있는지를 잊지 않으셨으면 좋겠습니다. และอย่าลืมว่าทำไมพระเจ้าถึงส่งให้เรามาเรียนที่โรงเรียนนี้ 함께 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 자비로우신 우리 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงเมตตา 우리가 받아야 할 저주 그리고 심판을 대신 받으시고 우리를 주님의 피로 구원하여 주신
그 크신 은혜에 감사를 드립니다. เราผู้ที่เคยเป็นผู้ที่ต้องตกนรกชั่วนิรันดร์แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงช่วยเราให้รอด 우리를 주님의 피로 사셨으니 우리는 이제 주님의 것입니다. ตอนนี้เราอยู่ในพระเจ้าอยู่ในพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ 우리의 남은 삶 오직 하나님을 섬기고 복음을 전하며 주님의 뜻을 따라서 남은 생애를 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้ช่วงชีวิตที่เหลือของเราเป็นชีวิตที่ทดแทนพระคุณของพระเจ้าด้วยเถิด 주님 다시 오시는 그때 주님의 영광 앞에 칭찬을 얻고 영광을 얻고 종기를 얻을 수 있도록 우리의 삶을 다스려 주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงปกครองชีวิตของเราเพื่อที่ชีวิตของเราจะได้รับพระสิรินิรันดร์บนสวรรค์ของพระเจ้าและได้รับคำชื่นชมจากพระองค์เมื่อเรายืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา อาเมน 아멘.